มนุษย์สีฟ้า The Blue People of Kentucky กำเนิดปีศาจหรือสายเลือดต้องสาบปริศนาลึกลับตระกูลฟูเกตขอต้อนรับเพื่อดำดิ่งเข้าสู่เรื่องจริงที่สยองกว่าจินตนาการจากซีรีส์แฟ้มพาดพิศวง The Medical X-Files ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยคุณเคยจินตนาการไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหนึ่งในสมาชิกครอบครัวคุณมีบางอย่างที่ผิดเพี้ยนไปจากมนุษย์ทั่วไปนี่ไม่ใช่เรื่องเล่าจากนิยายไซไฟแต่เป็นบันทึกหน้าหนึ่งที่แปลกประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์การแพทย์ของสหรัฐอเมริกา 7 พฤศจิกายน 1975 ที่โรงพยาบาลในเมืองแฮสซาร์ดรัฐเคนตักกี้เสียงร้องของทารกแรกเกิดดังขึ้นท่ามกลางความยินดีของครอบครัวแต่มันกลับตามมาด้วยความเงียบงันที่น่าขนลุกจากทีมแพทย์เด็กชายเบนจามินสเตซี่ลืมตาดูโลกด้วยร่างกายที่เป็นสีน้ำเงินเข้มจัดราวกับเขาถูกฉีดด้วยหมึกหรือไม่ก็เพิ่งหลุดออกมาจากดาวดวงอื่นหมอทุกคนสันนิษฐานว่าเขากำลังขาดอากาศหายใจตายพวกเขาระดมเครื่องช่วยหายใจและตรวจเช็คหัวใจอย่างเร่งด่วนแต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับทำให้ทุกคนต้องขนหัวลุกเบนจามินมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ทุกอย่างหัวใจเขาปกติปอดเขาทำงานได้ดียกเว้นเพียงอย่างเดียวเลือดของเขาและตัวของเขาเป็นสีน้ำเงินความประหลาดของเบนจามินสเตซี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวแต่มันคือกุญแจไขไปสู่ความลับที่ถูกซ่อนอยู่ในหุบเขาอันห่างไกลมานานนับศตวรรษคำบอกเล่าจากบรรพบุรุษพูดถึงคนตัวสีฟ้าที่อาศัยอยู่ในแถบ Troublesome Creek ของรัฐเคนทักกี้ชายหญิงที่ผิวสีน้ำเงินเข้มเหมือนคลามถูกมองเป็นคำสาปหรือไม่ก็เป็นลูกหลานของปีศาจแต่สำหรับนักโลหิตวิทยาหนุ่มอย่างดร.เมดิสัน เคลวินผู้ที่เคยได้ยินตำนานเหล่านี้มาตั้งแต่เด็กนี่คือโอกาสทองที่จะค้นพบความจริงเบื้องหลังตำนานเขาตัดสินใจเดินทางสู่หุบเขา Troublesome Creek ด้วยตัวเองการเดินทางของดร.เคลวินเปรียบเสมือนการย้อนเวลาสู่ดินแดนที่ยังคงโดดเดี่ยวจากโลกภายนอกผู้คนในแถบนั้นใช้ชีวิตเรียบง่ายและที่สำคัญพวกเขาแต่งงานกันเองภายในหมู่เครือญาติมานานนับศตวรรษเมื่อดร.เคลวินได้เก็บตัวอย่างเลือดจากผู้คนในตระกูลฟูเก็ตเขาก็พบสิ่งที่น่าตกตะลึงเลือดของพวกเขาไม่ได้เป็นสีแดงสดใสอย่างที่ควรจะเป็นแต่มันกลับเป็นสีช็อกโกแลตที่เข้มข้นและแปลกประหลาดอะไรคือความลับที่ทำให้เลือดเปลี่ยนสีนี่คือคำสาปจริงหรือดร.เคลวินรู้ว่าเขาต้องเจาะลึกเข้าไปในระดับโมเลกุลเพื่อไขปริศนาที่ธรรมชาติเล่นตลกกับมนุษย์กลุ่มนี้มานานแสนนานหลังจากการวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการอย่างละเอียดดร.เคลวินก็ค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ในเลือดสีช็อกโกแลตของตระกูลฟิลเกตโดยปกติแล้วเม็ดเลือดแดงของเราจะมีฮีโมโกลบินที่ทำหน้าที่จับออกซิเจนไปเลี้ยงทั่วร่างกายทำให้เลือดมีสีแดงสดแต่ในตัวของคนตระกูลฟิลเกตฮีโมโกลบินของพวกเขากลับกลายสภาพเป็นเม็ดฮีโมโกลบินเม็ดฮีโมโกลบินไม่สามารถจับออกซิเจนได้และนี่เองคือสาเหตุที่ทำให้เลือดของพวกเขากลายเป็นสีน้ำตาลคล้ำเมื่อเลือดสีน้ำตาลจำนวนมากไหลเวียนอยู่ใต้ผิวหนังมันจึงสะท้อนออกมาเป็นสีน้ำเงินเข้มที่เราเห็นบนตัวของพวกเขาคำถามคือทำไมพวกเขาถึงมียีนที่ผิดปกติเช่นนี้คำตอบอยู่ที่การใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวของตระกูลฟิลเกตในหุบเขา Troublesome Creekพวกเขาแต่งงานกันเองภายในหมู่เครือญาติมานานหลายชั่วอายุคนภาวะเม็ดฮีโมโกลบินีเมียนี้เกิดจากยีนด้อยที่หาได้ยากแต่เมื่อญาติสนิทที่มียีนด้อยตัวเดียวกันมาแต่งงานกันโอกาสที่ลูกจะได้รับยีนด้อยทั้ง2ชุดและแสดงอาการผิวสีน้ำเงินจึงเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนี่ไม่ใช่คำสาปแต่คือวิทยาศาสตร์เมื่อปริศนาทางพันธุกรรมคลี่คลายดร.เควินก็เริ่มค้นหาทางรักษาเขานึกย้อนไปถึงงานวิจัยเก่าๆที่พูดถึงสารเคมีตัวหนึ่ง
ที่อาจช่วยเปลี่ยนเม็ดฮีโมโกลบินกลับมาเป็นฮีโมโกลบินปกติได้สารเคมีนั้นมีชื่อว่าเมทิลีนบลูฟังดูย้อนแย้งการใช้สีน้ำเงินเพื่อรักษาสีน้ำเงินแต่นี่คือเดิมพันสุดท้ายที่ดร. เควินเชื่อมั่นเป็นทางออกเดียวทุกคนในห้องกลั้นหายใจวินาทีที่เข็มฉีดยาเสียบลงไปในผิวหนังสีครามนั้นคือจุดเปลี่ยนของทั้งชีวิตผู้ป่วยและประวัติศาสตร์การแพทย์และแล้วสิ่งที่คาดฝันก็เกิดขึ้นสีน้ำเงินเข้มบนผิวหนังผู้ป่วยเริ่มจางหายไปถูกแทนที่ด้วยสีผิวที่คุ้นเคยสีชมพูเรื่อๆของมนุษย์ทั่วไปภายในเวลาไม่กี่นาทีเมทิลีนบลูได้เปลี่ยนเม็ดฮีโมโกลบินกลับมาเป็นฮีโมโกลบินปกติอย่างน่าอัศจรรย์คำสาปที่ตามหลอกหลอนตระกูลฟูเก็ตมานานนับศตวรรษได้ถูกล้างออกด้วยพลังแห่งวิทยาศาสตร์เมื่อถนนถูกตัดเข้าสู่หุบเขาและผู้คนเริ่มออกไปพบเจอโลกภายนอกสายเลือดสีน้ำเงินที่เคยถูกกักขังอยู่ในความโดดเดี่ยวก็ค่อยๆเจือจางลงยีนด้อยลึกลับเริ่มถูกแทนที่ด้วยความหลากหลายทางพันธุกรรมเบนจามินสเตซี่ทารกตัวสีฟ้าที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เติบโตขึ้นมาพร้อมผิวพรรณที่ดูเหมือนคนทั่วไปเขาไม่ต้องเผชิญกับคำตราหน้าว่าเป็นปีศาจเหมือนอย่างที่บรรพบุรุษของเขาเคยเจอมาตลอดชีวิตคดีของตระกูลฟูเก็ตไม่ได้ทิ้งไว้เพียงความสำเร็จทางการแพทย์แต่มันคือบทพิสูจน์ว่าสิ่งประหลาดที่เราไม่เข้าใจมักจะมีคำอธิบายที่สมเหตุสมผลซ่อนอยู่เสมอหากเรากล้าพอที่จะออกตามหาความจริงแต่คำถามที่ยังหลงเหลืออยู่คือในโลกที่กว้างใหญ่นี้ยังมีความลับทางการแพทย์อะไรอีกบ้างที่รอการค้นพบและมนุษย์เราพร้อมแค่ไหนที่จะยอมรับความแตกต่างก่อนจะตัดสินคู่อื่นเพียงเพราะสีผิวที่ไม่เหมือนกันถ้าคุณชอบเรื่องราวการสืบสวนทางการแพทย์ที่ลึกลับแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามแฟ้มลับเรื่องต่อไปในซีรีส์แพทย์พิศวง The Medical X-Files เรื่องจริงที่สยองกว่าจินตนาการสำหรับวันนี้สวัสดีครับ